สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นอีเวนต์ใหม่เข้าโหมดเข้าเซิร์ฟหลักแล้วนะครับก็จะเป็นด่านอีเวนต์ที่ผมเคยรีวิวไปในเซิร์ฟเทสนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูนะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทริคในการเล่นผ่านง่ายๆนะครับอืมด่านมีชื่อว่า Skyfall Cataclysm นะครับถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอันหลังคืออ่านถูกหรือเปล่า จุดประสงค์ของด่านนี้นะครับจะเก็บเหรียญ Achievement สีทองสี Rare นะครับอันนี้อิเวนต์ที่มา Rare ทุกอันเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่วนกลับมาอีกแล้วไอ้ตราเนี้ยแล้วทีเนี้ยก็จะมี2ระดับให้เลือกลงนะครับระดับ Hard กับระดับ Nice Stream ก็ใครที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งแนะนำว่าให้ไประดับ Hard ใครที่พอหลบบอสได้แล้วก็พอ Defuse ได้แล้วแนะนำว่าให้มา Nice Stream นะ มันก็จะใช้พลังงานเยอะกว่า แล้วผมคิดว่าเรตดรอปของน่าจะดีกว่านะครับเรตดรอปของในที่นี้หมายถึงของพิเศษที่เล่นในด่านนี้นะครับจะมีชื่อว่าอาร์ติแฟกต์นะโดยเข้ามาที่หน้าอิเวนต์นะครับแล้วกดไปตรงขวาบนนะครับรูปคัมภีร์นะอาร์ติแฟกต์เสร็จแล้วในหน้านี้มันจะเหมือนบัฟให้กับตัวละครเราก่อนที่จะเข้าไปเล่นในแมตช์นะครับ โดยจะมีอยู่6อย่างนะ อันแรกจะเป็นเหมือนดาบนะครับ เพิ่ม Critical Rate ถ้าเกิดได้2เป็นสมุดเด้งตังค์นะครับทุกๆ10วินะ3นะครับเป็นบวกค่าโชคนะครับลักแต่ว่าบวกเฉพาะในโหมดนี้เท่านั้นนะอันที่4นะครับเป็นสมุดนะอันนี้ตอนเริ่มเกมมานะครับก็จะทำให้เรามีเกราะฟ้าอาวุธฟ้าเป็นแบบ random นะ ผมยังไม่เคยได้เหมือนกันอันนี้ไม่มั่นใจอันที่ผมได้นะครับก็จะเป็นถ้วยนะครับอันนี้เมื่อเราใช้ที่รีนะครับที่รีในคุณสมบัติในเกมนะก็โอกาสที่มันจะไม่หายอันสุดท้ายนะครับจะเป็นขลุ่ยเรียกงกนะมีโอกาสดรอปตอนที่เราสังหารฆ่าบอสได้นะโดยจะดรอปยากมากๆเลยนะอันนี้ผมเล่นไปเยอะแล้วผมได้มาอันเดียวเองแล้วเกิดตอนที่เราได้แล้วนะครับมันก็จะสุ่มสเตตัสให้เราอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเราได้3มันจะบวกดาวให้ด้วยนะครับเริ่มแรกมันจะมี1ดาวนะ สามารถเก็บได้สูงสุด3ดาวพอเกินจากเนี้ยมันจะได้ตั๋วที่เอาไว้รีแชตพวกสเตตัสก่อนเข้าเกมได้สำหรับอาร์ติแฟกต์ก็มีแค่นี้นะมีผลเฉพาะในโหมดนี้เท่านั้นนะครับแล้วจะมีเฟสบอร์ดนะครับเป็นเหมือนศักยภาพนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าเราควรจะอัปอันไหนดีโดยแต้มเนี้ยมันจะตันอยู่ที่5,500หน่วยเล่นก็จะได้ตาละประมาณ60แต้มนะครับ แต้มนี้ก็เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะอันแรกนะครับเริ่มเกมเราจะได้ Soulfort Stone มา Soulfort Stone อันเนี้ยเราสามารถเอาไปอัปออฟลองเพื่อสุ่มเป็นสีแดงได้ในตัวด่านข้างในแล้วต่อมาก่อนจะถึงอันสุดท้ายนะครับดีแทบทุกอย่างเลยมาในส่วนอันแรกนะครับอันบนนะมันจะทำให้อาวุธระยะประชิดเราอาวุธระยะไกลเราเป็นสีฟ้าเริ่มต้นพอเริ่มต้นในโหมดเนี้ยมันจะเป็นสีขาวทุกอย่างเลยนะอันที่2จะเป็นเกราะฟ้าอันที่3นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับคือว่าเรานะครับตอนที่เราเลื่อน level ในโหมดเนี้ยมันจะมี level อยู่12 level ทุกๆครั้งที่เลื่อนนะครับมันจะรีเลือดเกราะแล้วก็อันติเราให้เต็มเลยนะอันต่อมาเป็นอันย่อยนะครับอันย่อยเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าตอนต้นเกมอะเราจะเพิ่ม level มานะครับโดยมันจะแชร์ในทีมด้วยมาถึงอันใหญ่นะครับอันนี้จะเพิ่มขีดจำกัดในการเก็บเจดได้1อันจากที่เราเก็บได้6อันจะเป็น7อันนะอะมาดูที่หน้าที่2นะครับหน้าที่2เนี่ยดีหลายๆอันเลยก็จะมีเป็นอ่าทุกครั้งที่เราฆ่าบอสหรือฆ่ามอนที่มีเกราะได้จะเพิ่มบัฟแอตแท็กให้เรา5%สูงสุดสแต็กได้อันต่อมาจะเป็นอันที่ต้องตีเยอะหน่อยแต่ว่าให้เพื่อนช่วยตีได้ก็คือเมื่อเราฆ่ามอนตัวเล็กนะครับมันจะเพิ่มเรตการติดคีย์เราตัวละ0.2%สองเปอร์เซ็นต์
สูงสุดสแต็กได้50สแต็กก็เราจะมีคิ10%นต์นะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับในโหมดนี้นะครับที่มันทำให้ตัวคูณเราเพิ่มขึ้นแล้วนี่ครับเป็นของรางวัลเมื่อตอนที่เราฆ่าบอสได้ก็จะดร็อปเพิ่มอีก50%นะจะทำให้เรามีของเล่นตีบอสตัวท้ายได้ง่ายอันล่างเนี่ยก็ถ้าเกิดใครเหลือก็แนะนำให้อัปไว้นะครับถึงอันนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีตังค์อัปเกรดอาวุธช่วงต้นเกมได้ง่ายมาถึงอันใหญ่นะครับผมไม่รู้ว่าจะบอกว่าดีหรือเปล่านะคือตอนที่ตัวเราตายนะเราสามารถย้ายศพได้ย้ายไปไกลๆบอสเพื่อให้เพื่อนชุบอันนี้ก็ยังไงก็ต้องอัปอะนะเพื่อเป็นอันสุดท้ายนะก็มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะย้ายศพนะครับย้ายศพได้เฉพาะศพเรานะตอนที่เราตายแหนอ้าวแหนหมายเร่ง อันต่อมาเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะครับอันเนี้ยสำหรับตัวอันติจะดีนะก็คือเมื่อเราทำดาเมจนะครับมันจะทำให้เราได้อันติไวขึ้น20%อันนี้ลดสกิลคูลดาวน์10%ผมมองว่าไร้ประโยชน์นะหน้าสุดท้ายเลยนะครับอันที่ดีที่สุดเลยนะครับจะทำให้เราจบแมตช์ง่ายคือตอนที่เราเข้าบอสตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบเกมเนี่ยบอสอะมันยากและอันเนี้ยมันจะเพิ่มดาเมจให้เรา20%แล้วก็ลดดาเมจ10%เป็นระยะเวลา3นาที ซึ่งมันเพียงพอนะครับถ้าเกิดมากับตี้นะถ้าเกิดเหลือจริงๆก็อัปให้หมดเลยนะครับแต่ว่าเน้นย้ำอันที่ผมบอกมาแค่นี้ก็พอนะอะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะโหมดนี้ไม่มีให้กดโซโล่นะครับเราต้องกดTrio เท่านั้นนะแล้วก็ไปหาห้องเอาเองแล้วตรงจุดเนี้ยมันจะยากหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดเจอเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยดีนะคือเราจะไม่ได้ของจากกล่องเลย อันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะแนะนำว่าให้หาตี้จากคอมมูอะไรประมาณเนี้ยจะดีกว่าหรือคนที่พอคุยกันได้นะสุ่มไปมันมีข้อเสียอยู่เดี๋ยวรอเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครที่จะให้หยิบเล่นนะมันก็จะมีพอตัวเก่งมากๆกลางๆแล้วก็ต่ำไปเลยนะมาแล้วนะครับตัวละครที่แนะนำนะครับจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยนะจะเป็นไซนะครับเลเวลตัวละครไม่มีผลนะตัวที่เก่งที่สุดก็คือไซตัวรองลงมานะครับกลางๆนะก็จะเป็นเทมูนทากาจิแล้วก็ซิปปินหยินนะครับและที่เหลือเนี่ยเป็นตัวละครเกรดล่างหมดเลยนะอันนี้ก็แนะนำนะครับอืมอยากผ่านง่ายๆแนะนำให้หยิบเป็นไซแล้ววิธีการเล่นอ่ะมันมีเยอะมากเลยนะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเล่นตาแรกนะตอนที่เราเปิดมามันจะเวล1ทางซ้ายบนนะครับหรือคือเลเวลนะถ้าเกิดอัพศักยภาพของโหมดเนี้ยมา3คนนะมันจะได้เวลประมาณ2กว่าๆอันนี้เปิดมาจะมีแคมป์เวล1กับแคมป์เวล2เวล5และเวล10นะถ้าเกิดใครมี potential นะครับเล่นไว้อยู่แล้วหน่อยก็ให้มาเคลียร์แคมป์เวล2ได้เลยอันนี้ระวังมอนหน่อยนะครับมอนมันตีแรงมาก Afraid yet?
ถ้าเล่นคนเดียวไม่ไหวเคลียร์แคมป์คนเดียวไม่ไหวแนะนำว่าไปรวมกับตี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นนะ Afraid yet? Come out, come out, wherever you are. เนี่ยไฟของอันติไซนะครับ Move on. มันแรงมาก ในโหมดนี้เจด Lives. กับเวลตัวละครไม่มีผลศักยภาพหลักไม่มีผล แล้วพอเคลียร์แคมป์เสร็จเปิดกล่องมานะครับ จะได้เจดมานะ อันนี้ก็อ่านมาก็ดีนะครับ แล้วมันจะมีของใหม่มาด้วย ที่เป็นไหนะครับ มันจะมีสีม่วงสีทองอันนี้ก็อ่านนะ อันนี้จะทำให้ดีฟิวง่ายขึ้น แล้วเมื่อดีฟิวติดนะครับ มันจะเพิ่มดาเมจนะดีฟิวถ้าตีท่าดีฟิวแล้วก็ตีตัวทองจะเพิ่มดาเมจอันนี้ไฟบนผมเวล5แล้ว อันนี้ก็ถึงขั้นแนะนำแล้ว อันนี้ก็สามารถไปเคลียร์แคมป์เวล5ได้เลยนะ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับ ทุกครั้งที่เราเคลียร์แคมป์เคลียร์มอนนะ อย่าลืมเก็บตังค์นะ เอามาอัพพวกเกราะกับอาวุธนะครับ ถ้าเกิดพอเล่นไหว แนะนำว่าให้อัพอาวุธก่อนดีกว่า I'm warning you now. You don't have much time left. Come out, wherever you are. Move on. Afraid yet? Move on. เวลที่เพื่อนเคลียร์มาเราก็ได้ด้วยนะ เราจะไม่ได้ตังค์จากที่เราแยกกันเคลียร์แค่นั้นเอง Your death was not mine. It brightened my whole day. ก็ยาก็สามารถซื้อได้นะ ก็เซฟชีวิตตัวเองนะครับ ถ้าเกิดแยกเล่นนะ แต่จริงๆควรไปรวมกับเพื่อนนะครับ Time to come out, wherever you are. Move on. Afraid yet? บอสก็จะตายแล้วนะ แยกกันเคลียร์แคมป์นะครับ ข้อดีคือเราจะได้เวลไวมาก แล้วพอเวลสูงนะครับ เราไปตีแคมป์เวลต่ำเราจะตีแรงมาก คล้ายๆกับค่าเซนเลย แคมป์เวล5ขึ้นไปนะครับ บางจุดนะ ตอนที่เราเคลียร์เสร็จ มันจะมีบอสพิเศษเกิดมา อันนี้ของดีนะครับ อันนี้เกาะแดง เก็บไปไม่ต้องอัปเกรดเกาะอีกเลย แล้วก็ดูพวกของนะครับ พวกชาร์จเจ็ดชาร์จเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะมันเพิ่มดาเมจชาร์จก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้น อันนี้เป็นเจ็ดปืน Go นะครับ ahead and take this. เห็นแท่นตรงนี้ไหมครับที่ผมชี้เนี่ย เอาไปเปลี่ยนฮีโร่ได้นะ เพื่อที่ว่าจะได้เข้ากับเจ็ดได้นะครับ อาวุธระยะไกลธนูอันเนี้ยน่าเล่น แรงเป็นอันดับที่2เลย ตัวละครเทมุนกับจัสติน่ามี ผมก็เลยแนะนำนะครับ เดี๋ยวรอไปสักพักหนึ่ง มันจะมีประตูบอสของหยินหยางเกิดนะครับ ไอโซเจตไอโซฟอร์ดสโตนเนี่ย เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้รีออฟสีขาวให้เป็นพวกธาตุหรือสแตทที่เราต้องการ มีโอกาสออกออฟแดงด้วย แต่ละเจตออฟแดงมันก็จะสมมุติว่า diffuse flaming blade ใช่ไหม มันก็จะฟิกว่าได้ดาเมจไฟเพิ่มประมาณนี้นะ พวกปืนก็จะเป็นพวกกระสุนเข้าสู่ Dead Eye อะไรประมาณเนี้ย คือรายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมาก จังหวะนี้นะครับ ก็ให้เรารีบเคลียร์แคมป์นะ ให้ได้เวลสูงๆนะครับ ก่อนที่ประตูหยินหยางจะเกิด มันจะเกิดตอนเวลาเหลือ22นาทีนะครับ ก็เนี่ยมีเวลาเยอะเลย Your death was not enough. เคลียร์ตัวระยะไกลก่อนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นปัญหา
ไฟก็ดีฟิวบ่อยๆนะ พอดีฟิวเสร็จแล้วอ่ะไอ้เกรดตรงกลางอ่ะมันจะเต็ม จะทำให้เราฟาดโซ่ได้ทำดาเมจได้เรื่อยๆเลยนะครับ โซ่อันเนี้ยมันแรงมาก They're not prepared for the torment that เนี่ยบอส awaits. ตายแล้วนะ ตายแล้วตังค์ก็อย่าลืมเก็บนะครับ เอาไปแชร์แบ่งเพื่อนร่วมทีมกันได้นะ อีกทั้งนะครับ มันจะมีพวกยันด้วยนะ ยันอันเนี้ยมันไปบัฟดาเมจนะครับ ตอนที่เราสู้กับบอสแบบกรณีสู้บอสไม่ไหวเนี่ยเอาไปบัฟดาเมจได้เจ็ดเยอะเลยนะ อันนี้ชาร์จแนวตั้งของวิปซอสนะ แล้วทีเนี้ยมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกนิดนึงนะ แบบนะครับผมขอเก็บให้เสร็จก่อนเจดบางเจดนะมันจะมีสเตตัสสีส้มๆ อันเนี้ยอันนี้แล้วกันเช่นเจดทองอันเนี้ย เห็นไหมว่า มันจะมีอันที่เป็นเงาลางๆอยู่นะครับ อันเนี้ยเราต้องใช้ของปลดนะ ถ้าเกิดอยากจะใช้ความสามารถที่2ที่3อะแต่ส่วนมากมันไม่ค่อยดีเลยครับ แต่มันสามารถปลดได้นะผมบอกไว้ก่อน เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวประตูจะเกิดแล้วนะ ประตูหยินหยางนะ เดี๋ยวก็รอมันมานะ เสียงมาแล้วครับ ตาย Your death was mine. เกิดแล้ว A fight in my own เป็นเพราะอะไรนะที่ผมเก็บมาสักอย่างนั่นแหละ ประตูมาแล้วนะครับ on my mark. ก็ให้เราไปประตูคนเดียวก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะส่งคำเชิญไปหาเพื่อนร่วมทีมอีก2 คนนะ ของนี้เนี่ยดีมากนะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดตีไหวก็แนะนำให้เข้าเก็บเวลเยอะแล้วไปตี เลเวลตรงซ้ายบนเนี่ยมันจะตันอยู่ที่12 แต้ม เข้าในนี้มันก็มีข้อเสียอยู่นะ ถ้าเกิดเราตีบอสไม่ตายด่านแบบนั้นเราจะเฟลไปเลยนะ เราจะไม่สามารถออกมาเล่นข้างนอกได้แล้ว อันนี้ในกรณีที่ตีไม่ไหวนะครับ Join me now. แต่ว่าถ้าเกิดเอาตัวละครที่เนี่ยผมเล่นมานะครับไซเนี่ยเหลือนะครับ ถ้าเกิดเก็บเวลมาเยอะก็จะทำให้เล่นง่ายมาก ดูดิผมตีลบเป็นข้อเลยนะ Don't even think about running. และข้อดีอีกอย่างของไซนะครับ ถ้าเกิดเราทำดาเมจเบิร์นเยอะเผาเยอะ Painful? This is มันจะ not a เรียนติให้เรานะ fraction of what I suffered. เพื่อนตายถ้าเกิดเล่นไม่เก่งนะครับ แนะนำว่ารอเพื่อนไปเกิดนะ แต่บางคนก็จะไม่เกิด อันนี้ก็ Come out จะยากหน่อย บอสตายแล้วนะครับ They're not prepared for the torment ถ้าเกิด that ใครเปิดพลังงานมานะครับ ตอนที่บอสตายมีโอกาสดรอปอาร์ติแฟกต์สีแดงในหน้าต้นเกมนะครับ ที่ผมเคยให้ดูก่อนเข้าแมตช์มานะอันนั้นจะเสริมประสิทธิภาพให้กับการเล่นของเราเจ็ดในหน้านี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเพื่อนแย่งนะ เพราะว่ามันแยกกันจะเห็นว่าโซแอสเซนต์สโตนนะครับ อันเนี้ยเอาไปปลดความสามารถให้กับตัวเจดนะครับ ที่มันเป็นส้มๆจางๆนะครับ อันเนี้ยก็เอาไปปลดได้ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเลย คิดว่าคงไม่น่าได้ปลด เก็บยามานะครับ แล้วช่องล่างนะครับ ตรงซ้ายบนเนี่ย คืออันเนี้ยเหมือนหน้าร้านค้าเลยนะ เราสามารถมาทำตรงนี้ก็ได้ นี่ได้ออฟแดงนะครับ I'm fixing my armor. แดงมันก็มีดีบางอันนะ บางอันก็ไม่ดีนะครับ แต่เวลามันให้น้อยไปหน่อย อันนี้เป็นสกิลดาเมจ What's the hurry, young one? อ่ะ Get some meat and ออกมาแล้วนะครับ มันจะมี NPC ที่คอยให้ของเราอยู่นะ เมื่อกี้เสียงมามันอยู่ไหนไม่แน่ใจนะ เวลเราตันแล้วนะครับ เราว่างแล้วนะ แล้วก็รอบอสเกิดได้เลย รอบอสสุดท้ายนะครับ Fixed it. หรือจะไปตีบอสแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะ ที่เป็นสัญลักษณ์บอสเนี่ย ก
ก็ได้ ถ้าเกิดในทีมใครเล่นเทมุนนะธนูของเทมุนแรงมาก แนะนำว่าให้พาไปเคลียร์แคมป์ตรงที่เป็นรูปธนูนะ แนะนำเลย เพราะเทมุนยิงฟรีแบกได้ Ooh. แบกได้ก็จริงแต่ว่าไม่เท่าใส่นะ เป็นดาเมจเสริมอะแต่ไม่ให้จบบอสไวแคมป์ระยะประชิดผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเจ็ดชาร์จอะเราแทบไม่ได้ใช้เลย มันไม่ดีอะอันนี้ผมได้ของแพรรี่มานะ แพรรี่จะมีดาบปักนะครับ อยากให้มันเจ็ดเข้าในหมวดหลักมากเลยอะในโชว์ดาวน์หลักอะ Come out, wherever you are. 'Behold the might of the roaring sea! My glory exceedeth the shining sun. เนี่ยลดเป็นข้อเลยนะ ถ้าเกิดเล่นไตเนี่ย Yeah! พออันตีหมดเราก็จะเบาไปเลยนะ They're not prepared. ที่เวลไหวนะ เพราะว่าทีมผมตอนนี้แยกกันเคลียร์นะ ผมก็เล่นคนเดียวไหวนะครับ เพื่อนก็พอยืนได้นะ ผมก็เลยไม่ได้ไปช่วย Come out, wherever เล่นแบบนี้เวลจะไวนะครับ จะว่างเยอะ สไตล์การเล่นแต่ละทีมก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ถ้าเกิดคุยได้แนะนำให้นัดกันถ้าเกิดไม่มีตัวละครไซด์ทำยังไงดีนะครับ เก็บเวลไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจแคมเวล5นะครับ ให้ตีจากแคมเวล2จนเวลตันไปเลย แล้วค่อยไปนั่งเคลียร์ที่หลังนะ afraid yet. ถ้าเกิดไม่มีไซน์ในตี้นะครับ บอสตายแล้วนะครับ ก็จะดรอปตังค์มานะ อย่าลืมเก็บนะครับได้ตัวละ6,000นะ เดี๋ยวไปวิ่งไปชุบเพื่อนก่อนไม่จำเป็นต้องตีต่อแล้วนะ ผมเก็บยันไปตีบอสได้เลย อันนี้เป็นบอสพับเพชรนะครับ เป็นบอสพิเศษที่จะเกิดมาหลังจากที่เราตีแคมป์สำเร็จมันสุ่มเกิดนะ ตัวเนี้ยมันจะยาก มันจะดอกพวกยันกับไอหินสีเนี่ยสีทองอันเนี้ย Afraid yet? If they can't move, they can't fight. Time to take some หน้าไม้นะครับ จริง ๆ มันไม่ได้แรงเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนในโหมดเนี้ยหน้าไม้เป็นอาวุธที่อาวุธระยะไกลที่กากที่สุดแล้วนะครับ กล้าบอกได้เลยเพราะว่าลองเล่นมาแล้ว เนี่ย พอเล่นกับเพื่อนอยู่กับเพื่อนนะครับ เราจะเก็บของไม่ทันนะ เดี๋ยวผมอธิบายยันก่อนแล้วกันนะ ยันอันเนี้ยนะครับ จะเรียกทันเดอร์โบลสายฟ้ามานะ จะพาใส่หัวมอนนะครับ เพื่อทำดาเมจ อันต่อมานะครับ เพื่อนเรานะครับจะได้บัฟลดดาเมจเมื่ออยู่ในวงนะ แล้วก็รีเลือดรีเกาะด้วย เดี๋ยวจะมีอีกอันหนึ่งที่มันเพิ่มโอกาสติดคลิแล้วก็คลิดาเมจเพิ่มดาเมจความเสียหายคลิอันนั้นดี เพิ่มทั้งทีมเลยนะ my marker. อันนี้ตังค์ผมเหลือ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะขอรีหาออฟเล่นนะครับ อันนี้ออฟแดนเนี้ยดีนะครับ เมื่อเรากดใช้สกิลนะ แล้วจะทำให้เราตีมอนได้นิ่มขึ้น 5% นะครับ อยู่ใน8 วิสเตตัสเหมือนจะเพิ่มไม่เยอะนะครับ แต่มันช่วยรีฟิลเพิ่มเลือดไว้ก็ดีนะ ให้ออฟแดงข้างในเนี่ยมันได้ไม่ยากนะ Ready to unsheath. ผมดรอปตังค์ให้เพื่อนดีกว่าผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรแล้วนะ อันนี้เป็นที่เพิ่มเกราะนะครับ ผมได้เกราะแดงมาแล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องอัพแล้วนะอันเนี้ย ถ้าเกิดยังไม่อัพนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้เกราะแดงนะก็แนะนำให้อัพอันนี้ไปก่อน อันนี้ตอนนี้ผมดวงดีนะ ก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วนะครับ อันนี้เป็นโซนบอสเกิดแล้วนะครับ บอสตัวสุดท้ายนะเคลีย Yeah. ร์นี้ได้ ก็จะจบบอสแล้ว จบแมตช์นี้แล้ว ก็จะเป็นสักเตจนะครับเคลียร์
ผมเล่นอัพศักยภาพในโหมดนี้ไว้บ้างแล้ว มันก็เลยดูง่ายๆนะใครที่เล่นตาแรกอาจจะยากมากๆเลยนะ อันนี้เป็นบอสหัวเย่ Enchant นะครับ Enchant เนี่ยมันก็จะดีกว่าตัวปกตินะ Come and join the flagship already. ผมลืมบอกว่าตอนก่อนเข้าแมตช์มานะครับ ให้กระดกบัฟด้วยนะ ขวดนี้นะครับลดดาเมจมันใช้เวลากระดกนานนะผมลืมด้วยนี่เป็นยันสายฟ้านะ ใช้ไป อันนี้ยันเพิ่มเลือดครับ Thank you. Come out wherever you are. บอสไม่สนใจผมเลยอะอยากดิฟิว I won't forget this kindness. ผมว่ามือเนี้ยมันใหญ่กว่าปกตินะ ถ้าเกิดจะเล่นอาวุธระยะไกลนะ ถ้าเกิดจะยิงจริงๆนะครับ ธนูเป็นอาวุธระยะไกลที่แรงที่สุด และถ้าเกิดยิงหัวบอสได้ตลอดนะครับ เลือดจะไหลลงกว่าไซมากๆเลยนะ ถ้าเกิดตอนที่ฟูลแล้ว ไซเนี่ยมันจะเก่งตอนช่วงต้นเกมกับกลางเกมนะ แต่ธนูเนี่ยผมให้เลดเกมแบบยิงแรงมากๆเลยอะ You don't ปาเพิ่มเลือดนะครับ think such petty tricks are enough to fell the sky wolf. อันนี้ถ้าเกิดเจอคนที่เก็บของไปแล้วไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ถือว่าดวงซวยหน่อยนะครับ You can win. สักตะเก็บนะแล้วมีเยอะด้วยนะครับพวกอย่างนี้ก็ ถ้าเกิดสุ่มไปเจอก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็สุ่มไปนะตีสุ่ม Time to take จบแล้วนะครับ บอสตัวสุดท้ายเนี่ยเปิดพลังงานมาแล้วก็มีโอกาสดรอปอาร์ติแฟกต์สีแดงเหมือนกัน แต่ว่าผมดวงซวยมากเลยนะ ผมฟาร์มตั้งแต่พลังงาน0จนถึง2004ผมได้อาร์ติแฟกต์สีแดงแค่ชิ้นเดียวเองครับ ชิ้นเดียวเอง คนที่ฟาร์มในกิลด์ผมเขาได้กันเยอะมากๆเลยนะ ได้คนละ3-4 ชิ้นเลย แล้วมีผมคนเดียวนะครับ ที่ได้ตอนพลังงาน 1,700 เองมั้ง ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวละคร3ตัวที่ผมแนะนำให้เล่นนะ คือตัวเมตาก็เป็นไซเป็นซิปปินนะครับฮีลได้ร่วมมอนได้แล้วสุดท้ายเป็นเทมูลสายยิงนะครับ3ตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้ว หรือจะเล่นจัสติน่าสายยิงก็ได้ แต่เทมูลจะมีอันติลดเกราะบอสนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไกด์การเล่นก็มีประมาณนี้นะ ไม่ต้องเล่นตามผมเป๊ะๆก็ได้นะ